BTS ชื่อวงที่เราได้ยินมานานมากสำหรับเราก่อนหน้านี้ BTS ก็เป็นแค่ไอดอลเกาหลีทั่วไปเราพอจะรู้จักเพลงรู้ว่า BTS เต้นเก่งแต่เราก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนักจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะชื่อของ BTS ก็ปรากฏตามสื่อมากมาย The group sold out. Korean boy band BTS is 그룹 going to the 방탄소년단이 월드 투어 대장정에 นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มสงสัยว่าอะไรทำให้ BTS ศิลปินที่อยู่ค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งถึงมาไกลจนถึงจุดนี้ได้มันเลยทำให้เราค่อยๆเปิดใจค้นหาที่มาที่ไปและเราก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวแต่มันค่อยๆสะสมจนกลายมาเป็น BTS ในวันนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้างงั้นมาดูกันเลยเพราะนี่คือเรื่องราวกว่าจะมาเป็น BTS จุดเริ่มต้นของวง BTS เริ่มที่แห่งนี้ Big Hit Entertainment บริษัทค่ายเพลงเล็กๆที่มีพนักงานเพียงแค่10 กว่าคนเท่านั้นวันหนึ่งในปี 2010 บังจีฮยอกประธานค่าย Big Hit ก็ได้ไปพบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งค่ะเขาคือคิมนัมจุนเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการแรปเปอร์ใต้ดินความสามารถในการแรปของเขาทำให้บังจีฮยอกเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำวงฮิปฮอปที่เน้นร้องแรปอย่างเดียวไม่เน้นเต้นจึงได้ชวนนัมจุนให้มาทำวงด้วยกันนับตั้งแต่นั้นมาวง BTS จึงถือกำเนิดขึ้นและนัมจุนก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกคนแรกของวงส่วนสมาชิกคนอื่นๆก็ค่อยเพิ่มมาทีหลังซึ่งคนนั้นก็คือมินยุนกิเด็กหนุ่มที่ทุ่มเทชีวิตให้กับการแต่งเพลงและแรปเขาเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่อายุ13และก็เคยทำงานในฐานะแรปเปอร์ใต้ดินมาก่อนเช่นกันหลังจากนั้นก็มาออดิชั่นที่ Big Hit ในฐานะแรปเปอร์และโปรดิวเซอร์เพราะอยากให้คนได้ฟังเพลงของเขามากขึ้นจองโฮซอกหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านการเต้นเขาเคยออดิชั่นที่ JYP มาแล้วแต่ไม่ผ่านในรอบสุดท้ายจึงมาออดิชั่นที่ Big Hit วันออดิชั่นเขาเต้นหน้ากล้องอยู่คนเดียวถึง3 ชั่วโมงจุดนี้จึงทำให้ Big Hit ประทับใจในตัวเขามากจองกุ๊กเด็กหนุ่มจากรายการออดิชั่นดังถึงแม้ในรายการเขาจะไม่ได้รับเลือกแต่หลายค่ายดังกับต้องการตัวเขามากแต่สุดท้ายเขาก็เลือก Big Hit เพราะเห็นนำจุนแรปแล้วรู้สึกว่าเท่ดีและอยากไปฝึกด้วยคิมซอกจินหนุ่มหน้าตาดีที่ Big Hit เห็นออร่าตั้งแต่ลงจากรถบัสจึงชวนมาเป็นเด็กฝึกเขาตัดสินใจว่าจะเข้ามาบริษัทในฐานะนักแสดงเพราะร้องเพลงก็ไม่เป็นเต้นก็ไม่ได้แต่สุดท้ายก็เกิดเปลี่ยนแผนและเข้าร่วมฝึกกับ BTS ในที่สุดคิมแทฮยองหนุ่มผู้ที่มีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กวันหนึ่งเขาไปเป็นเพื่อนออดิชั่นแต่ทีมงาน Big Hit ดันสนใจเขาก็เลยลองออดิชั่นดูซึ่งผลก็คือเขาผ่านออดิชั่นแถมเป็นคนเดียวที่ผ่านในรอบนั้นซะด้วยและคนสุดท้ายค่ะพักจีมินหนุ่มอัจฉริยะด้านการเต้นผู้ที่ได้ที่1ในคลาสเรียนเต้นเสมอจนครูเห็นความสามารถก็เลยแนะนำเขาให้กับบังชีฮยอกเขาก็เลยได้มาเป็นเด็กฝึก Big Hit ในที่สุดนี่คือโฉมหน้าวง BTS จริงๆตอนแรก Big Hit ตั้งใจจะให้ BTS เป็นวงฮิปฮอปแบบเน้นๆแต่สุดท้ายประธานค่ายก็เปลี่ยนแผนเพราะอยากจะทำวงไอดอลแทนนั่นจึงทำให้วง BTS จะเก่งแค่แรปอย่างเดียวไม่ได้การร้องและเต้นก็ต้องเป๊ะด้วยดังนั้นค่ะช่วงที่เป็นเด็กฝึกเขาเลยต้องฝึกกันเยอะหน่อยโดยเฉพาะกับการเต้นมันดูจะยากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าสมาชิกบางคนก็เต้นไม่เป็นบางคนก็แรปเป็นอย่างเดียวด้วยซ้ำแถมก็ไม่เคยคิดนะว่าจะมาเป็นไอดอลพวกเขาเลยต้องฝึกกันหนักมากพวกเขาฝึกซ้อมทุกวันค่ะเป็นเวลานานหลายปีจนกระทั่งในวันที่13 มิถุนายนปี 2013 BTS ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะไอดอลฮิปฮอปพร้อมกับชื่อสเตทเนมนัมจุนเป็นแรปมอนเตอร์ยุนกิเป็นชูก้าโฮซอกเป็นเจโฮปแทยองเป็นวีและที่เหลือก็ใช้ชื่อตามเดิมBTS มาจากคำว่าบังทันโซยอนดันในภาษาเกาหลีแปลว่ากลุ่มเด็กกันกระสุนดังนั้นค่ะพวกเขาจึงเปรียบเสมือนเกราะกันกระสุนที่จะคอยกันสิ่งไม่ดีให้กับแฟนๆ No More Dream คือเพลงเปิดตัวแรกพวกเขาเปิดตัวมาด้วยแนวเพลงฮิปฮอปดูเท่ดูดีดูมีสไตล์เนื้อหาของเพลงก็ไม่ได้มาแนวความรักเหมือนไอดอลทั่วไปแต่เป็นเพลงที่พูดถึงความฝันของวัยรุ่นเพื่อที่จะเตือนใจให้วัยรุ่นหาความฝันของตัวเองให้เจอช่วงแรกของการเดบิวต์เส้นทางของพวกเขาก็ไม่ได้สวยหรูนัก BTS เดบิวต์มาด้วยแนวเพลงที่แปลกใหม่ซึ่งดูเหมือนว่าคนเกาหลีจะไม่ค่อยชินกับแนวนี้นำซ้ำหลังเดบิวต์ไม่กี่เดือนค่ะพวกเขาก็ถูกแรปเปอร์ใต้ดินด้วยการดูถูกว่าพวกเขาไม่ใช่ฮิปฮอปไม่ใช่แรปเปอร์แต่เป็นแค่ไอดอลที่เอาแต่แต่งหน้าแต่งตาเหมือนผู้หญิงแล้วก็พยายามร้องแรปเท่านั้นคำดูถูกต่างๆเหล่านี้ถือว่าได้สร้างบาดแผลให้กับพวกเขามากแต่ถึงยังไงนี่มันก็แค่จุดเริ่มต้นค่ะยังไงพวกเขาก็ยังคงต้องก้าวเดินต่อไปความดูถูกต่างๆเหล่านี้จึงกลายมาเป็นแรงผลักดันเพื่อที่พวกเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าไอดอลกับฮิปฮอปใต้ดินก็สามารถเชื่อมถึงกันได้ด้วยบทเพลงของพวกเขาและช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเองก็เริ่มขึ้นปี 2014 BTS กลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่และได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Boy in Love ออกมาเพลงนี้กระแสค่อนข้างดีและได้เข้าชิงที่1ในรายการเพลงเป็นครั้งแรกด้วยแต่เมื่อคะแนนออกมาพวกเขากลับพลาดอันดับ1ไปอย่างน่าเสียดาย
ตุลาคมปี 2014 พวกเขากลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่อีกครั้งและได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Danger ออกมาอัลบั้มนี้พวกเขาคาดหวังมากเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้เข้าชิงที่1มาแล้วครั้งนี้พวกเขาก็หวังว่าจะทำได้ดีกว่าเดิมแต่ความจริงมันช่างโหดร้ายเมื่อเพลงปล่อยออกมาผลตอบรับกลับไม่ดีอย่างที่คิดเพลง Danger อยู่แค่อันดับที่ 54 ของชาร์ตเพลงเท่านั้นนำซ้ำยังหลุดออกจากชาร์ตหลังปล่อยเพลงออกมาได้แค่วันเดียวอีกด้วยนี่เป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วค่ะหลังจากที่เดบิวต์สำหรับ BTS มันไม่ง่ายเลยพวกเขาต้องเจอกับความผิดหวังมากมายโดนตัดแอร์ไทม์ก็บ่อยครั้งแต่ถึงยังไงพวกเขาก็ไม่ท้อหรอกค่ะพวกเขาทุ่มเททำเพลงต่อไปแล้วก็ยังคงเชื่อว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องดีกว่าเดิมและแล้วในปี 2015 สิ่งที่พวกเขาทุ่มเทมานานก็เริ่มเห็นผลพวกเขากลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่และได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า I Need You ซึ่งเป็นเพลงที่พูดถึงการเจ็บปวดจากความรักเพลงนี้มีทำนองที่ค่อนข้างติดหูและ MV ก็สอดแทรกเรื่องราวที่ชวนค้นหาซึ่งทำให้เพลงนี้เนี่ยกระแสค่อนข้างดีและส่งผลให้พวกเขาได้เข้าชิงอันดับ1อีกครั้ง 5월 첫째 주 더쇼 초이스의 주인공은 방탄소년단 축하합니다. และในวันนั้นที่1ก็ตกเป็นของพวกเขานี่คือถ้วยรางวัลแรกหลังจากที่เดบิวต์มาแล้ว2 ปีสิ่งที่พวกเขารอมานานในที่สุดพวกเขาก็ทำมันได้นับจากวันนั้นค่ะ BTS ก็ค่อยๆเป็นที่รู้จักมากขึ้นอัลบั้มต่อๆมาก็ได้รับความนิยมแล้วก็มียอดขายสูงขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเริ่มเข้าไปอยู่ในชาร์ตบิลบอร์ดได้สำเร็จโดยเฉพาะในอัลบั้มวิงค่ะสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่26ของบิลบอร์ด200ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดของศิลปิน K-POP ในตอนนั้นเลยก็ว่าได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มทำให้พวกเขามีความฝันที่ใหญ่ขึ้นจากที่ฝันว่าอยากได้ที่1ในรายการเพลงพวกเขาก็เริ่มฝันว่าอยากได้แดซังสักครั้งในชีวิตซึ่งความคิดนี้จริงๆหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่แล้วค่ะเดือนพฤศจิกายนปี 2016 ที่งาน Melon Music Award BTS ถูกเสนอชื่อเข้าชิงแดซังเป็นครั้งแรกในสาขาอัลบั้ม of the Year 방탄소년단 축하드립니다. 축하합니다. ในวันนั้นพวกเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำได้และแดซังของ BTS ก็ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ธันวาปี 2016 ที่งาน MMA BTS ก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแดซังอีกครั้งในสาขา Artist of the Year ในวันนั้นพวกเขานั่งลุ้นด้วยความตื่นเต้น 네, 수상자는 방탄소년단. พวกเขากอดคอร้องไห้ด้วยความดีใจมันเป็นรางวัลที่พวกเขาใฝ่ฝันมาโดยตลอด정말 데뷔 때부터 많은 일들이 있었고 안 될 거라고 하시는 분들도 정말 많았는데 이렇게 끝까지 믿어주셔서 정말 감사하고 저희가 정말 꿈에 그리던 일이었는데 이렇게 꿈을 현실로 만들어주셔서 정말 감사합니다. Let's fly with our beautiful wings in 2017 as well. BTS love armies as always.ในที่สุดพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นและลบคำสุประมาทต่างๆได้แดซังถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในงานประกาศรางวัลเลยค่ะและตอนนี้มันก็อยู่ในมือพวกเขาแล้วการที่ BTS ได้รับรางวัลแดซังในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ศิลปินจากค่ายเล็กๆสามารถคว้ามาได้จากตรงนี้ดูเหมือนว่าแดซังคือจุดสูงสุดของ BTS ใช่ไหมล่ะคะแต่เชื่อไหมคะว่านี่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ BTS เพราะหลังจากนี้พวกเขาก็ไปไกลกว่าที่คิดมากปี 2017 พวกเขาเริ่มทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดจุดที่ไม่มีไอดอล K-POP วงไหนทำได้อัลบั้มของพวกเขาเริ่มเข้าสู่ชาร์ตบิลบอร์ดในอันดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆพวกเขาถูกเชิญไปงาน Billboard Music Award และได้รับรางวัล Top Social ซึ่งอดีตรางวัลนี้เคยตกเป็นของจัสตินบีเบอร์ถึง6 ปีซ้อนนอกจากนี้พวกเขายังถูกเชิญให้ไปงาน American Music Award ได้ออกรายการดังในอเมริกาและได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมากมายแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการที่พวกเขาได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมสหประชาชาติเพื่อพูดส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก I have many faults and I have many more fears but I'm gonna embrace myself as hard as I can ช่วงเวลานี้ BTS มาไกลมากจากตอนแรกที่แทบจะไม่มีใครรู้จักเขาแต่ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในจุดที่สูงสุดเลยก็ว่าได้แต่ว่ากันว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวเชื่อไหมคะว่าพวกเขาประสบความสำเร็จขนาดนี้แต่อยู่ดีๆพวกเขากลับมีความคิดที่จะยุบวง
ปลายปี 2018 ในวันที่พวกเขาได้รับรางวัลแดซังอีกครั้งซอกจินก็ได้ออกมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจ 저희가 되게 심적으로 많이 힘들었었어요. 그래서 저희끼리 얘기를 하면서 해체를 할까 말까 고민도 했고 근데 다시 마음을 정말 다잡고 이렇게 좋은 성적을 낼 수 있게 돼서 너무 다행이라고 생각하고 เพราะการที่อยู่สูงถ้าพลาดและตกลงมามันก็จะเจ็บปวดมากเช่นกันสิ่งเหล่านี้มันเริ่มทำให้พวกเขารู้สึกกลัวแต่นั่นมันก็แค่ความคิดช่วงหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ผ่านมาได้และเลือกที่จะจับมือกันก้าวต่อไปก็เพราะลมหายใจของพวกเขาคือดนตรีจะให้หยุดไปแบบนี้มันก็ยากสำหรับพวกเขาเหมือนกันดังนั้นไม่ว่าข้างล่างจะน่ากลัวแค่ไหนพวกเขาก็จะยังคงร้องเพลงต่อไปอนาคตเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆทุกวันนี้ BTS ยังคงกำลังก้าวขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดแล้วก็ยังคงปล่อยเพลงใหม่ๆออกมาให้เราได้ฟังแถมเพลงเหล่านี้ก็ยังคงสร้างสถิติใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะสิ่งที่สำคัญกว่าสถิติใดๆเลยก็คือสิ่งที่พวกเขามอบให้กับแฟนๆโดยเฉพาะเสียงเพลงของพวกเขาเชื่อไหมคะว่าทุกเพลงที่ BTS ปล่อยออกมาพวกเขามีส่วนร่วมเกือบจะทุกเพลงอัลบั้มแต่ละอัลบั้มก็แฝงไปด้วยปรัชญาและข้อคิดดีๆมันสามารถข้ามขีดจำกัดทางภาษาและช่วยปลอบประโลมช่วยสร้างกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่ทรงคุณค่าและมันก็จะอยู่คู่กับพวกเขาไปตลอดกาล